สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดน้ำดื่มนะครับเป็นขวดขนาดเล็กนะครับขวดจิ๋วเลยนะครับผมเป็นของคูลิ่งเฟสนะครับทีนี้จะนำมาใช้ประโยชน์จากตัวขวดนี้มาใช้งานทำของใช้ในบ้านกันครับ DIY กันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แกช่องน้าหนุ่ยคุยขยะด้วยครับติดตามชมจากขวดพลาสติกครับผม